เรามาดูข้อ13นะครับสวนผลไม้แห่งหนึ่งมีต้นทุเรียนจำนวนครึ่งหนึ่งของผลไม้ทั้งหมดนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเงาะเศษ3/5ของที่เหลือแล้วก็ที่เหลืออีกเนี่ยเป็นมังคุดและลางสาดอย่างละครึ่งนะครับถ้าจำนวนต้นมังคุดและลางสาดรวมกันเป็น100ต้นจงหาว่าทั้งหมดกี่ต้นให้ทั้งหมดx ต้นให้ทั้งหมด x ต้นทำความเข้าใจสมมุติให้ทั้งหมด x ต้นนะครับน้องๆครับครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นทุเรียนเนี่ยก็จะเป็นเศษ1/2x ทุเรียนก็จะกลายเป็นเศษ1/2x เศษ1/2x ต้นใครไม่เข้าใจยกมือครับน้องๆครับเที่ยวนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเงาะเศษ3/5ของที่เหลือเราจึงมีความจำเป็นต้องคิดที่เหลือก่อนว่าพอหักทุเรียนออกแล้วจะเหลือเท่าไหร่ที่เหลือเนี่ยเกิดจากทั้งหมดลบกับทุเรียนกลายเป็นที่เหลือเกิดจากทั้งหมดครับก็คือ x ลบด้วยทุเรียนก็คือเศษ1/2x ครับทำความเข้าใจครับน้องๆครับ x เฉยๆเนี่ยคือ 1x เราก็เอา1เนี่ยไปลบเศษ1/2มันก็จะกลายเป็นเศษ1/2x ครับนี่คือที่เหลือหลังจากหักทุเรียนออกโอเคทำความเข้าใจโอเคน้องๆครับเที่ยวนี้นะครับเงาะเนี่ย3/5ของที่เหลือน้องก็หาเงาะได้โดยการเอา3/5เนี่ยไปคูณกับที่เหลือซึ่งก็คือเศษ1/2x ตัดทอนครับเงาะก็จะเป็นเศษ3/10x เงาะก็จะเป็นเศษ3/10x ครับทำความเข้าใจนะครับนี่คือเงาะหลังจากนั้นนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นมังคุดและลางสาดอย่างละครึ่งพอเราเขียนเงาะเสร็จเราก็หาที่เหลืออีกทีหนึ่งซึ่งจะเกิดจากที่เหลือจากทุเรียนก็คือตัวนี้น้องไปลบกับเงาะก็คือตัวนี้หาที่เหลืออีกครั้งหนึ่งเอามาลบกันที่เหลือเศษ1/2x ลบด้วยเศษ3/10x ทำความเข้าใจน้องๆครับโดยเศษ1/2x เนี่ยไปลบด้วยเศษ3/10x เนี่ยถ้าเราทำตัวสวยให้เท่ากันครน.ของ2กับ10ก็คือ10เราก็จากการคูณด้วย5ทั้งเศษและส่วนอันนี้ต้องจดนะครับมันจะเป็น5/10ลบด้วย3/10ซึ่ง5/10ลบด้วย3/10มันก็จะเหลือเศษ2/10นั่นเองตัวเนี้ยมันจะเหลือเศษ2/10x มีน้องคนไหนไม่เข้าใจถามนะครับนี่คือที่เหลือใครไม่เข้าใจถามได้เท่านี้นะครับน้องๆครับเขาบอกว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นมังคุดและลางสาดอย่างละครึ่งมังคุดครึ่งหนึ่งก็คือเศษ1/2ครับมังคุดครึ่งหนึ่งก็คือเศษ1/2ครับครึ่งหนึ่งของที่เหลือใช้แม่2ตัดทอนครับ212มันก็จะกลายเป็นเศษ1/10x ต้นนี่คือมังคุดใครไม่เข้าใจถามต่อไปนะครับลางสาดก็จะทำไมครับเท่ากันเข้าใจไหมลางสาดก็จะเป็นเศษ1/2ของเศษ2/10x เหมือนกันเพราะฉะนั้นลางสาดกับมังคุดทำไมกันน้องเท่ากันเก่งมากลางสาดกับมังคุดจะเท่ากันแต่โจทย์ข้อนี้บอกว่ามังคุดกับลางสาดเนี่ยรวมกันเป็น100ต้น
เพราะฉะนั้นสมการข้อนี้จึงเป็นมังคุดเศษ1ส่วน 10x ลางศาสตร์เศษ1ส่วน 10x จะมาเท่ากับ100ต้นทำความเข้าใจขอต่อทางซ้ายนะครับน้องๆครับเศษ1ส่วน 10x บวกเศษ1ส่วน 10x มันจะกลายเป็นเศษ2ส่วน 10x เศษ2ส่วน 10x เท่ากับอะไรครับเท่ากับ100ทำความเข้าใจใช้แม่2ตัดทอนครับแม่2 2 1 2 2 50เอา5ไปคูณ100ครับจะได้500คำตอบข้อนี้ก็คือทั้งหมด500ต้นครับน้องคนไหนไม่เข้าใจยกมือถามนะครับทั้งหมด500ต้นทำความเข้าใจลองอ่านโจทย์ข้อ24สัก2รอบนะครับใครจดข้อ23เสร็จแล้วถามได้นะครับใครไม่เข้าใจทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่500ต้นต่อไปข้อที่14นะครับน้องๆครับเรามาดูข้อที่14เขาบอกว่าปัจจุบันรจนามีอายุเป็นเศษ4ส่วน9ของบิดาแต่อีก5ปีข้างหน้ารจนาจะมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของบิดาอยากทราบว่าปัจจุบันรจนามีอายุเท่าใดน้องๆครับคืออย่างนี้ครับถ้าเกิดเราเนี่ยสมมติให้รจนาเนี่ยมีอายุ x ปีเลยจะตั้งบิดายากแต่ถ้าเกิดเราตั้งให้บิดาอายุ x ปีจะตั้งรจนาได้ง่ายเพราะรจนาจะเป็น4ส่วน9ของบิดานั่นหมายความว่าถ้าครูสมมุติให้บิดาอายุ x ปีรจนาจะอายุเป็น4ส่วน9 x ปีโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูขออนุญาตสมมุติให้บิดาเป็น x ปีเริ่มให้บิดา x ปีให้บิดา x ปีทำความเข้าใจให้บิดา x ปีคุณรจนาครับ4ส่วน9 x ปีคุณรจนาครับ4ส่วน9 x ปีคุณรจนา4ส่วน9 x ปีทำความเข้าใจน้องๆครับอีก5ปีข้างหน้าอีก5ปีข้างหน้าเกิดเหตุการณ์ว่าคนเราทุกคนเนี่ยอีก5ปีอายุต้องทำไมใช่อายุต้องเพิ่มขึ้นถูกต้องครับอีก5ปีบิดาและคุณรจนาก็เช่นกันเขาจะต้องอายุเพิ่มขึ้น5ปีเพราะฉะนั้นอีก5ปีบิดาจึงอายุ x บวก5ปีในขณะที่คุณรจนาก็จะต้องมีอายุมากกว่า4ส่วน9 x ซึ่งเป็นอายุปัจจุบันอยู่5ปีคุณรจนาจึงมีอายุเป็น4ส่วน9 x บวก5 ปีทำความเข้าใจครับปุ๊บทำความเข้าใจนี่คืออีก5ปีน้องๆครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีก5ปีที่โจทย์บอกมาคือโจทย์บอกว่าอีก5ปีเนี่ยรจนาเป็นครึ่งหนึ่งของบิดารจนาเป็นครึ่งของบิดาน้องตั้งสมการยังไงครับรจนาคือ4ส่วน9 x บวก5เป็นก็คือเท่ากับครึ่งหนึ่งของบิดาก็คือเศษ1ส่วน2คูณกับอายุบิดาก็คือ x บวก5ทำความเข้าใจปุ๊บใครไม่เข้าใจยกมือถามเลยนะครับรจนาเป็นครึ่งหนึ่งของบิดาต้องเอาอายุของรจนาและบิดาในอีก5ปีข้างหน้ามาคิดดีมากน้องๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลข9กับเลข2เนี่ยคอลนคือเลข18เดี๋ยวครูจะเอาเลข18เนี่ยไปคูณทั้งสองข้างแล้วพิจารณาว่าตัดได้หรือยัง18คูณซ้ายนี่คือ18คูณซ้ายครับ18คูณขวานี่คือ18คูณขวาครับ
ทำความเข้าใจ18คูณซ้าย18คูณขวาทำความเข้าใจนะครับน้องๆครับเที่ยวนี้เนี่ยเราก็จะเอา18เนี่ยแจกแจงเข้าไปเราก็เอา18เนี่ยแจกแจงเข้าไป18คูณพจน์ที่1คือ4ส่วน 9x 18คูณพจน์ที่2คือ18คูณ5ได้90ทำความเข้าใจนะครับน้องๆครับตรงนี้คูณตรงนี้ก็คูณเตรียมตัวใช้แม่2นะครับ2 1 2 2 9 18ใครไม่เข้าใจบ้างครับว่าทำไมตรงนี้ตัดได้แล้วเหตุผลที่ตรงนี้ตัดได้แล้วเพราะตรงนี้คูณครับคือถ้าเป็นเครื่องหมายบวกยังตัดไม่ได้นี่ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกอย่างเงี้ยตัดไม่ได้แต่ถ้ามันคูณแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยตัดได้ละสังเกตนะครับโอเคใครไม่เข้าใจเนี่ยย้อนกลับไปดูนะครับใน YouTube นะครับครูสอนไว้ละเอียดมากเลยนะครับการแก้สมการน้องๆครับ9คูณ1ได้9แล้วคูณด้วย x บวก5เตรียมตัวใช้แม่9ตัดถอน9 1 9 9 2 18มันก็จะกลายเป็น2คูณ 4x ได้ 8x บวก90มีค่าเท่ากับ 9x บวก45ซึ่งเราสามารถย้าย 8x ไปทางขวาแล้วย้าย45ไปทางซ้ายได้น้องๆครับมันก็จะกลายเป็น90ลบด้วย45เท่ากับ 9x ลบด้วย 8x น้องๆครับลบกันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น x นะครับเท่ากับ45นั่นหมายความว่าบิดาเนี่ยปัจจุบันอายุ45ปีแต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามครับโจทย์ข้อนี้เขาถามอายุของคุณรจนาอายุของคุณรจนาเนี่ยต้องเป็น4ส่วน 9ของบิดาเพราะฉะนั้นอายุของคุณรจนาต้องเป็น4ส่วน 9คูณด้วย45เอาใช้แม่9ตัดถอนใช้แม่9ตัดถอน91 9 95 45 54เท่าไหร่ครับ20เก่งมากครับคำตอบข้อนี้จึงตอบว่าคุณรจนาจึงอายุ20ปีครับนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่14นะครับต่อไปนะครับจะเป็นลักษณะโจทย์เรื่องระยะทางความเร็วเวลาซึ่งหัวใจสำคัญของการที่เราจะรู้เรื่องระยะทางความเร็วเวลานั้นก็คือสูตรทางฟิสิกส์ความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลานะครับซึ่งจะทำให้มันเกิดอีก2สูตรโดยการย้ายค่าสมการเดี๋ยวครูจะจดให้นะครับเก็บตัวนะหน้าที่65หน้าที่65ครับข้อที่15ครับน้องๆครับสูตรทางฟิสิกส์ v ความเร็ว v คือความเร็วเท่ากับ s คือระยะทาง v คือความเร็วเท่ากับ s คือระยะทางหารด้วย t คือเวลาหารด้วย t คือเวลาความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลานี่คือสูตรทางฟิสิกส์ความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาทำความเข้าใจนี่สูตรทางฟิสิกส์น้องๆครับจากสูตรนี้นะครับน้องๆย้ายข้างสมการตามหลักสมการแล้ว t ไปคูณ v มันจะกลายเป็นสูตรที่2ครับคือ s เท่ากับ v คูณ t s เท่ากับ v คูณ t s เท่ากับ v คูณ t ทำความเข้าใจนะครับและตรงนี้ครับกลายเป็น t เท่ากับ s ส่วน v t เท่ากับ s ส่วน v เวลาเท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็วเวลาเท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็วนะครับทำความเข้าใจ s เท่ากับ vt t เท่ากับ s ส่วน v v เท่ากับ s ส่วน t v เท่ากับ s ส่วน t s เท่ากับ v คูณ t t เท่ากับ s ส่วน v ความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาระยะทางเท่ากับความเร็วคูณเวลาและสุดท้ายคือเวลาเท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็วนะครับทำความเข้าใจทีนี้เกี่ยวอะไรกับข้อ15
มันก็จะเป็นแนวโจทย์หนึ่งในแนวของเรื่องระยะทางความเร็วเวลาน้องๆครับปราโมทเนี่ยขับรถจากเมืองกอไปยังเมืองขอถ้าเขาขับรถด้วยความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะถึงปลายทางช้ากว่าขับรถด้วยความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง2ชั่วโมงความหมายคือใช้เวลาต่างกัน2ชั่วโมงจงหาระยะทางจากเมืองกอไปยังเมืองขอให้ระยะทางจากเมืองกอไปยังเมืองขอเป็นตัวแปรโอเคข้อนี้จะเป็นสไตล์แรกนะครับครูแอบบอกนิดนึงว่าเราจะเอาเวลามาลบกันเอาเวลามาลบกันแล้วได้2ชั่วโมงลบกันแล้วได้2ชั่วโมงนะครับเตรียมตัวนะครับน้องๆครับข้อนี้นะครับให้ระยะทางนะครับครูบอกน้องเสมอว่าคณิตศาสตร์เข้าใจยังไม่ได้มันต้องจำนะครับน้องให้ระยะทางเป็น x ชั่วโมงโทษทีครับเป็น x กิโลเมตรไม่ x ชั่วโมง x กิโลเมตรสิ่งที่เราจะตั้งสมการเปรียบเทียบกันก็คือเวลามันมี2แบบคือเวลาแบบเดินทางแบบช้ากับเวลาในการเดินทางแบบที่เร็วกว่าสมมติว่าตรงนี้คือระยะทางนะคุณเดินแบบช้าๆถึงแล้วกับแบบที่2ครับคุณเดินแบบเร็วๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเวลาที่คุณเดินทางแบบที่ช้ากว่ามันจะทำไมครับมากกว่าหรือน้อยกว่าครับมากกว่าเวลาที่ใช้ในการเดินทางแบบที่เร็วกว่าโอเคไหมถ้าน้องมีระยะทางแค่นี้แล้วน้องเดินทางแบบที่ช้ากว่ามันจะใช้เวลามากกว่าเวลาแบบที่เร็วกว่าเพราะฉะนั้นครูขอเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับว่า t คือเวลาแบบที่ช้ากว่าลบด้วยเวลาแบบที่เร็วกว่าจะมาเท่ากับ2ชั่วโมงทำความเข้าใจเวลาแบบที่ช้ากว่าลบด้วยเวลาแบบที่เร็วกว่าจะมาเท่ากับ2ชั่วโมงใครไม่เข้าใจยกมือครับถามได้ครูครับทำไมลบกันแล้วได้2ชั่วโมงถามได้นะเพราะโจทย์บอกมาไงน้องว่ามันต่างกันถึง2ชั่วโมงสูตรทางฟิสิกส์พร้อมแล้วน้องครับสูตรทางฟิสิกส์เริ่มเวลาเท่ากับระยะทางหารด้วยความเร็วเฮ้ยระยะทางคืออะไร x เจ๋งมากระยะทางคือ x ความเร็วแบบที่ช้ากว่าคือ60หรือ80แบบไหนช้ากว่า60หรือ80 60ช้ากว่าลบกับเวลาแบบที่เร็วกว่าเวลาสูตรทางฟิสิกส์ว่าไงระยะทางหารด้วยอะไรความเร็วระยะทางมันเป็นเท่าไหร่เนี่ยกี่กิโลเมตรครับ x ความเร็วแบบที่เร็วกว่าคือเท่าไหร่ครับ80แล้วจับมาเท่ากับ2ชั่วโมงทำความเข้าใจน้องๆครับ60กับ80คลนจะคือ240 60กับ80คลนจะคือ240ทำความเข้าใจนะครับให้เราเอา240ไปคูณทั้ง2ข้างของสมการ240คูณทางซ้ายนี่คือการเอา240ไปคูณทางซ้ายครับจะมาเท่ากับ240คูณทางขวาก็คือ2ครับทำความเข้าใจ240คูณทั้งซ้ายและขวาใครไม่เข้าใจถามนะครับน้องๆครับตัวนี้นะครับน้องก็เอา240เนี่ยแจกเข้าไปมันก็จะกลายเป็น240คูณด้วย x ส่วน60ลบกับ240คูณด้วย x ส่วน80น้องๆครับทางขวาเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น480ดีมากครับตั้งใจมากโอเคเยี่ยมตัดทอนเลยน้องดีมากตัดทอนเลยตรงนี้ก็จะกลายเป็น60คูณ1ได้60 60คูณ4ได้240 80คูณ1ได้80 80คูณ3ได้240น้องๆครับ 4x ไปลบ 3x 4x ไปลบ 3x จะเหลือ 1x x เท่ากับ480
ทำความเข้าใจ x เท่ากับ480นั่นหมายความว่าไงครับระยะทางจากเมืองกอไปยังเมืองขอเป็นเท่าไหร่ครับระยะทางจากเมืองกอไปยังเมืองขอเนี่ยก็จะเป็น480กิโลเมตรนะครับ